วัสดีทุกคนในวันที่ฝนพายุโนรูเข้านั่นเองเนาะเนื่องจากว่าฝนนี่ก็ตกตั้งแต่เมื่อวานจนฮอดมื้อนี้ส่งผลเฮ็ดให้น้ำแกงขึ้นนั่นเองเฮาพร้อมด้วยน้องนางแล้วก็มีน้องชายมานำผู้หนึงมาหาปลาจ้าเดี๋ยวสิพาลงไปจับปลาบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ เดี๋ยวพาลงไปเนาะแต่ว่าฝนก็กระหน่ำซ้ำซ้อนมาเรื่อยๆตอนนี้กำลังให้น้องชายไปสำรวจเบิ่งว่ามีปลาบ่ด้วยเองจังใดน้ำท่วมหน้าเขาช่วงนี้เป็นช่วงที่เขากำลังสิสุกน้ำก็พอดีว่ามาท่วมเขาเบิดแล้วเป็นตะมานอยู่บ่เนาะเบิ่งสภาพมันเอาขึ้นมันเขาว่าช่วงเช้าหันไหลอยู่ปลาแต่ว่าเฮามานี่พอดีว่าเป็นช่วงแรงน้ำแกงมันขึ้นแต่เช้าปลามันก็มาแต่เช้าแต่ว่าตอนแรกนี้มันก็ไปเบิดแล้ว บ่เป็นตาใดเด้อปลาโมกปลาโมกโอ้ปลาเค็งปลาเค็งปลาเค็งนาปลาโมกมีปลาเค็งโอ้หนองทรายเฮาบุกขนาดรถนะคะจะเบิ่งที่เขาผู้ดีว่าจมน้ำก็ใส่หม้องบ่อันนี้อู้ไหนแต่มองเอาบ่ได้เลยบ่แม่นของเฮา มองเขาเป็นมองเฮาไม่ใส่หนามืดมันได้หลายเนาะเมื่อไหร่อยู่ภายนอกเจ้าของ ตรงนี้เขาจะไปตรงนี้ก็มีแต่ปลาเค็งหน่อยเนาะจะได้กินปลาเค็งทอดเนาะทอดแล้วก็ปิ้งนะ แต่หมกกุ้งหน่อยเหมือนจะมา น้าวไปเบิ่งอ้ายเจ้าไหนจักโต น้องก็ลงแน่นอน โอ้ยจะเป็นสารลุ่ม ทุกปีเนาะต้องตบแน่มันนี่ด้วยน้ำเกี่ยวเขา ร้อยน้ำเกี่ยวเขาแล้วเทือลำหน้าหันเป็นโปมน้ำมากแล้วก็ดำเอา ทีเลือกเกี่ยวเขาดำหน้าเพราะว่าพวกน้ำเขาเนาะบ่มีน้ำย่ำลำหน้าย่ำเกี่ยวเขาหันน้ำลาย จะเปลี่ยนฤดูกาลน้ำนี้เป็นน้ำลำหน้าน้ำก็จะ เจ้าของม่วงเพิ่นมาแล้ว เลี้ยวหาอยู่ว่าสิลอยแน่ ไปจ้อยเขาดูกับมันนี่ตัวใหญ่เพื่อนหัวมันตายจับหัวเห็นปลาแล้วไปแล้ว ชีวิตจะได้เหรอมีแต่ปลาเค็งเนาะ จะเป็น ทำ
ตอนเช้าหลายว่าคนมาหาปลาอยู่นี่ ลาย ของตอนเช้าน้ำท่วมมาเนาะปลามันก็ขึ้น แต่มาหอดตอนแรกนี่ปลามันก็ไปบ่แล้ว ต้องน้ำไม่ร้ายนั่น โอ้ตอนเช้าหันน้ำมันท่วมมาเนาะมันก็น้ำบ่หลาย แต่ว่ามาหอดตอนนี้ก็น้ำหลายละมื้ออื่นแห่งสิหลายกว่านี้แหล้วคันฝนตกเบิดคืนอีก แต่บ่มีปีกเนาะ บ่มีหรอกน้ำไหลปานนี้มันบ่แม่นว่าน้ำขังเป็นหนองเด้อันนี้มันเป็นน้ำแกงหรือว่าน้ำปลาไหลมานะ ปลาไหลหลานไหลพันนะ ส่วนหลายก็มีแต่ปลาเค็งหน่อยหลาย อุ้ยอย่าประคองหามึง หลายปานนั้นซุบ่เนาะ เออ จนเหยียบแต่ว่าแฮนี่ว่าเขา แม่อะไรเดือดแม่ เห็นว่า เข้าโซ่ขึ้นนัดนะ สิตีโถดเฮียโถดยัง เรื่องนี้ น้ำมันไหลแห้งเป็นแห้งปลาก็บ่อยู่หรอกจังได๋จังซี่ คือปลาคอใหญ่บ่จักเคยจะนึง ใครได้บ่ ของหลอก ว่าสิลักยืมปลาแล้วจักหน่อย ของเราก็ลอกไว้อย่างดี ไว้กับเจไว้ ปลาเค็งก็มีแต่ตัวน้อยๆแต่ว่าซ้ำนี้พอดีเอาไปทอดบ่ได้จักโตเฮาต้องหาหม้อมาใส่เอานั่นล่ะเนาะน้ำกำลังมาแห้งอยู่เบื้องพุ่นเขาเจ้ากำลังสิพ่อเกี่ยวน้ำท่วมเบิดอันนี้ว่าฝนมามีตั้งแต่มือเดียวถ้าอีกประมาณ 2-3 มื้อสิซ้ำได้จะเบิ่งน้ำหลายเท่าไรว่าตอนนี้เฮาก็มาต่อกันที่หมูกระทะเยียวยาทุกอย่างว่าสิไปหาปลามากินแซ่บๆบ่ได้จอยมากินหมูกระทะก็แล้วกันหมูกระทะหรือว่าสิ้นลาด แต่จะเบิ่งไฟแตกปานบางไฟดอก จับบ่พอ ยังเว้าบ่ทันได้ กัดเส้นร่อนบ่ทันขาดบ่มีแห้งกัด มาเด้อกินสินดาน้ำกันบรรยากาศก็ดีอาหารก็แซ่บในมือที่พายุเข้านั่นเอง อันนี้เขาเอิ้นพายุบ่มีฮู้เพราะว่าพายุนี่ชื่อโนรูว่าซั่นเด้ แสดงว่าบ่มีฮู้นั่นเอง ลุย เ
บ่ดีพูโตเด้อโปรบินมาพี่เบิ่งมาพี่เบิ่งใครบ่รู้จะเป็นมันหน้าแดงเนี่ยหนาวบ่เอาออกบ่นี่ โอ้โห เอาออกบ่นี่เอาบ่ไม่ทำมือรับเบิ่งรับได้อยู่บ่ เอาเลยป้าแล้วนอน รับบ่ได้แล้วตั้งใจบ่ได้แล้ว เอาละทุกคนสำหรับคลิปนี้เราเกิดสิปิดถ่ายกันด้วยพ่อแล้วก็น้องนาง เอาหันมาปิดคลิปให้แน่ ขอบใจเพื่อนที่ขอบคุณติดตามมาชมส่องขวัญใจชาแนล ไปละบายบายฟันดีนะพอเด้อ งุ่มเลย นี่จะเอาออก สงสัยว่าอยากเอาออกอยู่ แล้วที่เขาจะเอาออกเห็นไหมเอาไปทานกันเนาะทานนี้เอาไว้เนาะมันมาต่อไปโดเมน ไปละบาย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 แน่นอนละ บ๊ายบาย